การล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกในปี 476 ถือเป็นจุดสิ้นสุดยุคคลาสสิกและก้าวเข้าสู่ยุคกลางยุคสมัยแห่งความก้าวหน้าทั้งในด้านวิทยาการทางการแพทย์เทคโนโลยีวรรณกรรมและศิลปะที่มีความสำคัญอย่างมากต่อหน้าประวัติศาสตร์สร้างให้เกิดความเปลี่ยนแปลงต่อสภาพบ้านเมืองและชีวิตความเป็นอยู่ของยุโรปไปตลอดกาลอับดุลไททูบจะพาย้อนเวลาไปดูวิถีชีวิตของประชาชนในยุคที่โดดเด่นและน่าสนใจนี้ว่าพวกเขาใช้ชีวิตกันอย่างไรข้าวของเครื่องใช้ประจำวันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างผ่านสิ่งของ9อย่างที่สะท้อนค่านิยมอันหรูหราบ่งบอกฐานะของชนชั้นสูงจากยุคกลางกันครับ 1. สัตว์หายากจากต่างแดนเช่นเดียวกับชนชั้นพิเศษในยุคสมัยอื่นๆผู้ที่อาศัยอยู่ในยุคกลางมักจะแสดงออกถึงสถานะทางสังคมอำนาจและศักดิ์ศรีผ่านทรัพย์สินเงินทองของมีค่าที่มีอยู่รอบตัวซึ่งนอกจากมูลค่าแล้วทรัพย์สินเหล่านี้ยังเป็นสิ่งพิเศษหายากที่ต้องจัดหาขนส่งมาจากดินแดนอันไกลโพ้นซึ่งหนึ่งในนั้นคือสิ่งมีชีวิตอย่างสัตว์เลี้ยงจากต่างแดนที่ไม่ได้พบเห็นกันง่ายๆเช่นลิงเสือและนกในเขตร้อนความนิยมดังกล่าวแสดงให้เห็นผ่านภาพวาดอันโด่งดัง Lady with an Ermine ของเลโอนาร์โด ดาวินชีที่วาดขึ้นประมาณปี 1489 เป็นภาพของหญิงสาวผู้สูงศักดิ์คนหนึ่งอุ้มเพียงพรหางสั้นตัวเล็กๆไว้ในมือซึ่งความเลอค่าของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กชนิดนี้คือมีการนำขนของมันมาทำเป็นเสื้อผ้าสำหรับชนชั้นที่ร่ำรวยที่สุดในสังคมยุคกลางรวมถึงเสื้อคลุมสำหรับราชวงศ์ด้วยนักประวัติศาสตร์ศิลปะได้อธิบายถึงผลงานชิ้นนี้ไว้ว่าเป็นการนำเสนอภาพรวมของวัฒนธรรมทางวัตถุอันมั่งคั่งและความเชื่อมโยงระหว่างขุนนางกับธรรมชาติในยุคกลาง 2. กระสวยทอผ้าในยุคนั้นหญิงสาวชนชั้นล่างจำนวนมากมักมีส่วนร่วมในการผลิตสิ่งทอซึ่งเป็นแรงงานที่จำเป็นต้องมีทักษะความรู้รวมถึงวิธีการใช้เครื่องมือเช่นกระสวยที่ใช้บรรจุได้สำหรับทอหรือเย็บผ้าดังเช่นที่ปรากฏในภาพวาด The Spinner ของชองแบปติสต์เกรซที่แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติของการปั่นได้และความสำคัญของการทอผ้าในสมัยนั้นนอกจากนี้เครื่องมือดังกล่าวยังเน้นย้ำถึงการมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจของชนชั้นล่างโดยเฉพาะผู้หญิงที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนครอบครัวผ่านงานฝีมือของพวกเธอ 3. เข็มเย็บผ้าแม้จะไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาได้เช่นเดียวกับผู้ชายแต่ผู้หญิงชนชั้นสูงในยุคกลางก็มักได้รับการฝึกฝนด้านงานบ้านงานเรือนเช่นการตัดเย็บเสื้อผ้าแต่ว่าจะแตกต่างจากงานของหญิงชนชั้นล่างอยู่มากโดยเฉพาะอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้เนื่องจากเข็มเย็บผ้าที่หญิงชนชั้นสูงใช้จะทำมาจากโลหะซึ่งเป็นสิ่งที่หายากในยุคกลางและผู้ที่ครอบครองจะต้องเป็นสตรีที่มีฐานะร่ำรวยเท่านั้นส่วนหญิงชาวบ้านที่ไม่ได้มาจากครอบครัวสูงศักดิ์พวกเธอจะใช้เข็มที่ทำจากกระดูกขนหมูป่าไม้หรือวัสดุธรรมชาติอื่นเช่นเขากวางเป็นต้น 4. กระจกเงากระจกเงาที่ใช้กันในยุคกลางนั้นยังห่างไกลจากการเป็นของใช้ในครัวเรือนทั่วไปอย่างทุกวันนี้เพราะกระจกเงานับเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยอันล้ำค่าหายากที่มักครอบครองโดยหญิงชนชั้นสูงเท่านั้นและด้วยเหตุนี้กระจกเงาจึงทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์แสดงสถานะความมั่งคั่งของเจ้าของนอกจากนี้ยังเป็นเครื่องมือแสดงถึงความรักและความกล้าหาญด้วยเนื่องจากหนุ่มสาวชนชั้นสูงมักมอบกระจกเงาให้กันเป็นของขวัญในการเกี่ยวพาราศีด้านหลังหรือฝาครอบกระจกเงาในยุคกลางจะได้รับการตกแต่งด้วยงาช้างแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงส่วนด้านหน้าซึ่งเป็นกระจกที่ใช้ส่องทำมาจากโลหะขัดเงาอย่างดีเช่นบรอนซ์ดีบุกหรือเงินซึ่งสะท้อนให้เห็นได้เพียงแค่ภาพที่พร่ามัวไม่สามารถแสดงให้เห็นภาพที่แท้จริงของผู้ส่องได้ตลอดทั้งชีวิต 5. ชุดชั้นในเสื้อผ้าในยุคกลางและยุคฟื้นฟูศิลปวิทยามักจะสวมใส่กันหลายชั้นโดยเสื้อชั้นในในยุคกลางจะมี2ชนิดคือ Under Tunic กับ Kirtle Under Tunic บางครั้งจะเรียกสั้นๆว่า Tunic เป็นชุดหลวมๆมักทำด้วยผ้าลินินหรือขนสัตว์ที่สวมใส่ไว้ชั้นในสุดที่สัมผัสกับผิวหนังโดยตรงโดยจุดประสงค์ที่สวมทูนิกก็เพื่อดูดซับเหงื่อและปกป้องชุดหลักที่จะสวมทับด้านนอกซึ่งส่วนมากมักมีราคาที่แพงกว่าจึงต้องถนอมไว้ด้วยการไม่ซักบ่อยๆส่วน Kirtle จะมีโครงสร้างเหมือนชุดเดรสเรียบง่ายที่มีเสื้อท่อนบนและกระโปรงโดยสามารถเย็บริมผูกเชือกหรือคาดเข็มขัดเพิ่มเติม
พื่อให้เหมาะกับรสนิยมและรูปร่างของผู้สวมใส่ได้โดยไม่คำนึงถึงเพศเคิร์เทิลจะสวมทับอันเดอร์ทูนิกหรือชุดชั้นในและบางครั้งก็อยู่ใต้เสื้อคลุมตัวนอกเสื้อคลุมยาวหรือเสื้อคลุมไม่มีปกต่างๆและในหมู่ผู้ที่สวมใส่ที่มีฐานะร่ำรวยเครื่องแต่งกายเหล่านี้มักจะนำไปย้อมสีและประดับด้วยเครื่องประดับเฉพาะตัวเช่นเข็มกลัดและกระดุม 6. หนังสือสวดมนต์ประจำวันหนังสือสวดมนต์ประจำวันเป็นหนังสือที่สร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ทางด้านศาสนาสำหรับชาวคริสต์ผู้เคร่งครัดเขียนด้วยมือเป็นตัวอักษรที่สวยงามพร้อมตกแต่งด้วยลวดลายอย่างวิจิตรบรรจงเนื้อหาด้านในประกอบไปด้วยชุดคำอธิษฐานเพลงสดุดีข้อความทางศาสนาอื่นๆและรูปภาพที่คัดสรรมาเป็นพิเศษด้วยอัตราการรู้หนังสือที่ต่ำกว่าในปัจจุบันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในหมู่ชนชั้นล่างหนังสือที่พบส่วนใหญ่จึงมักพบในคริสตจักรหรือในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยจะมีหนังสือกำหนดเทศกาลไว้ในบ้านของตนเองและยังมีการทำสำเนาในขนาดที่เล็กกว่าสำหรับพกพาติดตัวไปไหนมาไหนได้อีกด้วยดังนั้นสำหรับชนชั้นสูงแล้วหนังสือสวดมนต์ประจำวันจึงนับเป็นวรรณกรรมชั้นสูงที่ได้รับความนิยมในช่วงเวลานั้นซึ่งแต่ละเล่มจะได้รับการออกแบบโดยเฉพาะสำหรับเจ้าของแต่ละคน 7. ตำราสมุนไพรหนึ่งในแนวทางการรักษาทางการแพทย์ของยุคกลางที่โดดเด่นที่สุดคือการใช้พืชในการรักษาซึ่งวิธีการดังกล่าวจะมีตำราที่ใช้อ้างอิงเป็นบันทึกลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับการรักษาทางพฤกษศาสตร์โดยทั่วไปเนื้อหาของตำราสมุนไพรจะกล่าวถึงพืชทั้งที่เป็นส่วนของคำอธิบายทางกายภาพและภาพประกอบของแต่ละชนิดควบคู่ไปกับสรรพคุณทางยาการบำรุงร่างกายวิธีการนำมาใช้ทำยาและอาหารพิษหรือสิ่งที่เป็นอันตรายรวมถึงพลังอำนาจทางเวทมนต์และตำนานที่เกี่ยวข้องตำราสมุนไพรฉบับแรกเพิ่งจะได้รับการตีพิมพ์เมื่อปลายศตวรรษที่ 15แต่ก่อนหน้านั้นเหล่าอารักษ์ในราชสำนักและนักบวชจะเป็นผู้คัดลอกด้วยลายมือพร้อมภาพประกอบต่อมาได้กลายมาเป็นแหล่งข้อมูลด้านสุขภาพสำคัญที่ถูกหยิบมาใช้กันอย่างแพร่หลายในหมู่ผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยไม่เว้นแม้กระทั่งพยาบาลพดุงครรภ์ช่างตัดผมและเภสัชกร 8. ฉากประดับแท่นบูชาศาสนาและคริสตจักรเป็นศูนย์กลางของชีวิตคนส่วนใหญ่ในยุคกลางโดยไม่คำนึงถึงชนชั้นทางสังคมใดๆด้วยเหตุนี้อาสนวิหารและสถานที่สักการะต่างๆในยุคนั้นจึงมักสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญนี้ได้เป็นอย่างดีซึ่งนอกจากสถาปัตยกรรมภายนอกแล้วโบสถ์หลายแห่งยังมีศาสนวัตถุที่ให้ข้อคิดทางวิญญาณอย่างฉากประดับแท่นบูชาชิ้นงานศิลปะที่สร้างขึ้นเพื่อตกแต่งแท่นบูชาส่วนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของโบสถ์ฉากประดับแท่นบูชานั้นทำหน้าที่เป็นฉากหลังสำหรับพิธีศีลมหาสนิทของชาวคริสต์อีกด้วยฉากประดับแท่นบูชามีทั้งประเภทที่เป็นงานจิตรกรรมและประติมากรรมวัสดุที่ใช้ก็มีความหลากหลายทั้งไม้หินอ่อนเงินทองคำเปลวอัญมณีและพลอยเนื้ออ่อนที่มีค่ารองลงมาโดยมีความเชื่อว่าการเลือกวัสดุราคาแพงจะสามารถสะท้อนถึงพระสิริหรือพระรัศมีหรือความงดงามสว่างสดใสในพระทัยของพระผู้เป็นเจ้าและสวรรค์ได้ดีที่สุด 9. ตราผู้แสวงบุญในยุคกลางชาวยุโรปมักจะเดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวคริสต์ได้แก่กรุงเยรูซาเล็มกรุงโรมและมหาวิหารซานติอาโกเดคอมโบสเตลาซึ่งเป็นสถานสักการะนักบุญเจมส์ผู้ยิ่งใหญ่ในแคว้นกาลิเซียของสเปนการเดินทางนี้เป็นที่รู้จักในนามการแสวงบุญที่ผู้คนจะเดินทางไกลข้ามประเทศหรือข้ามทวีปเพื่อชดใช้บาปของตนเองหรือวิงวอนร้องขอความกรุณาจากนักบุญโดยเมื่อนักเดินทางไปถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วพวกเขาจะเก็บสะสมตราผู้แสวงบุญนำมาติดไว้ที่เสื้อผ้าแล้วสวมใส่สิ่งนี้อย่างภาคภูมิใจทั้งยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุมานะพยายามของพวกเขาที่เดินทางไกลมาเยือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ตราผู้แสวงบุญมักทำมาจากโลหะผสมทองแดงที่สามารถตีเป็นแผ่นบางๆหรือรูปร่างต่างๆได้จึงง่ายต่อการขึ้นรูปและผลิตเป็นจำนวนมากในราคาย่อมเยาเหมาะสำหรับการใช้เป็นของที่ระลึกทางศาสนาและการเดินทางไกลผู้คนจากทุกชนชั้นในช่วงยุคกลางต่างก็ชื่นชอบสะสมตราผู้แสวงบุญที่ทำเป็นตราสัญลักษณ์ตัวแทนการแสวงบุญต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตราผู้แสวงบุญที่มีรูปร่างเหมือนเปลือกหอยที่เป็นสัญลักษณ์ของนักบุญเจมส์อีกด้วย